รู้ไหมเวลาคนทำเราผิดเราเจ็บปวดเราโกรธเราอยากแก้แค้นเรากินไม่ได้เรานอนไม่หลับเรามีมูดที่มีแต่ความโกรธมีแต่ความเจ็บถ้าเราเอาความมั่นใจความเชื่อใจให้กับคนใดคนหนึ่งผลสุดท้ายเขาทำเราผิดเขาทำเราเจ็บเราไม่ต้องไปเชื่อใจเขาแล้วถ้าเรามัวมาแต่เสียใจอยากแก้แค้นพูดนินทาเขาหรือว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับมีอารมณ์ร้อนเขาก็ทำเราเจ็บเขาก็ทำเราผิดแล้วนี่นะแล้วเราไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงมันเป็นไปแล้วสิ่งที่เราก็จะทำก็คือปล่อยมันไปซะความเจ็บปวดความเชื่อใจความมั่นใจกับคนคนนั้นแล้วเดินไปข้างหน้าพยายามคิดบวกปล่อยไปเถอะถ้าเรามัวแต่โกรธมันก็ไม่ได้ผลอะไรดีขึ้นมาแหละเพราะคนคนนั้นเขาทำให้เราเจ็บมาแล้วเขาคดโกงเราไปแล้วถ้าเราพยายามคิดบวกเดินก้าวหน้าแต่แค่คิดบวกเราก็ชนะแล้วเราก็มีความสุขแล้วสิ่งที่เสียหายสิ่งที่เสียไปก็ให้มันเสียไปเถอะถ้าเรายังมีชีวิตอยู่คนที่เขาโกงเราเขาก็รู้ว่าเขาทำเราเจ็บเราปวดคิดแบบนี้การคิดบวกการรู้ว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่สิ่งที่เราเสียหายไปถ้าเรารู้จักทำงานรู้จักหาเงินสิ่งที่เสียหายไปเราจะซื้อได้เราจะเก็บมาได้เราจะหามาได้แทนที่สิ่งที่เราหายไปฉะนั้นถ้าเราโดนโคดโกงโดนคนทำร้ายเราคนทำให้เราเจ็บปวดแล้วก็ปล่อยไปเถอะเพราะเรามัวอยู่จมอยู่ที่ความอยากแก้แค้นความเจ็บปวดเราก็จมแล้วเราไม่ชนะการคิดบวกของคุณกับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ดีกับชีวิตของคุณคุณก็ชนะอยู่แล้วฉะนั้นพยายามอยู่ชีวิตคิดบวกถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพยายามคิดบวกพยายามเดินเข้าไปข้างหน้าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะโอเคจะเป็นไปได้ฉะนั้นการคิดบวกแค่คิดบวกเราก็ชนะแล้ววันนี้อลิซาเบธขอแชร์เท่านี้นะคะด้วยหลักอิลิซาเบธเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ